นะครับแรงก็ได้นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับหน้าหลังนะครับให้เลี้ยวขวาครับหน้าหลังติดนะครับไฟสูงนะครับติดนะครับตามมาติดนะครับหน้าหลังโอเคที่ไฟขวาหน้านะครับดีนะที่สต็อปทุกอย่างเพอร์เฟกต์ครับมาวันนี้จะมาสอนฟังก์ชันการใช้งานของระบบ 2 way นะครับผมระบบ 2 way ง่ายๆนะครับจากเสาครับลงมานะครับ1 2 3 4เป็นเลขลงมานะครับผม1นี่คือการล็อกครับล็อกกับปิดเสียงกับเปิดเสียง1คือการวนปิดเสียงเปิดเสียงนะครับผมกด1ทีนึงครับนี่คือแม่กุญแจไอคอนจะเป็นล็อกเห็นไหมนี่คือล็อกกับมีเสียงพอคนโดนรถปุ๊บมันจะแจ้งเตือน5 วิครับแล้วมาแจ้งเตือนที่รีโมทด้วยและสั่งด้วย5 วิแล้วหยุดปุ๊บแต่ถ้าคนโดนต่อเนื่องในคนจะขโมยรถเราแล้วปุ๊บมันจะแจ้งเตือนไป15 วินะครับที่รถนี่เลยแจ้งเตือน15 วิเหมือนกันนี่เป็นตัวดูนะครับมันจะแจ้งเตือน15 วิแต่ถ้าคนโดนต่อเนื่องมันก็จะ15 วิเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีเลย์ไป20 วิมันจะต่ำ5 วิก็ไม่มีคนโดนแล้วนะครับโอเคนะครับต่อไปฟังก์ชันคือในกรณีเราเข้าห้างหรือไปเข้าเรื่องสถานที่ราชการเช่นโรงเรียนมหาลัยหรืออะไรไม่ต้องการใช้เสียงดังถูกไหมครับเราอยู่ในโหมดเสียงครับกด1ทีนึงก่อนครับปึ๊บมันจะเป็นรูปไอคอนแม่กุญแจล็อกนะกด1อีกทีครับปึ๊บเห็นไหมฮะมันจะเป็นรูปไอคอนคือแม่ลำโพงขีดค่านี่คือล็อกเหมือนกันครับแต่อยู่ในโหมดปิดเสียงพอคนโดนรถปุ๊บเห็นไหมที่รถจะมีแค่ไฟกระพริบเราจะมีเสียงมีสั่นที่รีโมทนี่คือระยะการแจ้งเตือนอยู่ที่400 เมตรนะครับผมถ้าโดนต่อเนื่องเหมือนกันครับมันก็แจ้งเตือน15 วินะครับตรงนี้ก็จะเกิดเสียงเกินชื่อคุณอะไรครับอิมครับถ้าอิมได้ยินเสียงเกิน1 ครั้งนะครับผมรบกวนอิมเดินไปดูที่รถหน่อยเพราะว่าที่รถมันต้องมีการนิ่งนะครับผมแต่ไม่ต้องกลัวครับลูกค้าจะถามว่าถ้าอยู่ในกรณีเราอยู่ในโหมดปิดเสียงถ้ามีการชักไฟเลี้ยวแทงกุญแจต่อสายตรงหรือใช้ตัวตีปุ๊บมันจะมีปัญหาเลยไหมไม่ก็เงียบอย่างนี้สิไม่ต้องกลัวครับอยู่ในโหมดเงียบนะครับตีดูก่อนครับเห็นไหมฮะอยู่ในโหมดเงียบที่รถไม่มีเสียงความดัง125 เดซิเบลนะครับถ้าเจอช็อคไฟเลี้ยวแทงกุญแจต่อสายตรงใช้ตัวตีปุ๊บนี่คุณอิมนี่รถกุญแจของเราเองเลยนะผมแทงนะครับผมบิดครับเป็นเสียงตัวอัตโนมัติแล้วก็สตาร์ทไม่ได้คือทำยังไงก็ไม่มีทางสตาร์ทรถได้นะครับผมแล้วมันจะร้องอย่างนี้จนแบบคุณอีแบบร้อง2-3 ชั่วโมงก็ร้องอย่างนี้2-3 ชั่วโมงนะครับผมถึงที่มีทั้งหมดมีเสียงหรือปิดเสียงถ้าได้ล็อกรถปลอดภัยนะครับดูได้โอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นตัวสตาร์ทรถแต่เราเลิกเมจิกไลท์เลิกทำสตาร์ทรถแล้วก็เลยจะเอามาเป็นว่าลูกเล่นใหม่นะครับเอามาเป็นเปิดไฟหน้ารถนะรบกวนคุณอิมหน้ารถทีนิดนึงครับนะครับกด2 ครั้งช้าๆนะครับเห็นไหมฮะสามารถสั่งเปิดไฟหน้ารถได้เลยก็คือตัวสตาร์ทนั่นแหละครับเสร็จแล้วเรายกเลิกครับที่รถหมดกด2ครับ2คือการยกเลิกทุกอย่างกุญแจรถไม่ต้องใช้เลยแต่ในกรณีนี้เอาไว้เราจอดอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะที่มืดๆเรามองอะไรไม่เห็นแต่รีโมทอยู่กับเรานะครับผมแล้วก็เปิดไฟได้เลยนะครับผมจะได้มองเห็นแม่กุญแจหรือกุญแจบ้านได้นะครับผมเรายกเลิกก็กด2ในกรณีนี้ฟังก์ชันนี้ทุกครั้งต้องให้ยกเลิกไฟให้ดับก่อนแล้วเราค่อยมาเอากุญแจติดที่เบ้ากุญแจแล้วขับรถสตาร์ทรถนะครับผมเพราะไม่งั้นตอนนี้ที่เราสั่งเปิดไฟคือสั่งจากกล่อง CPU สมองของตัวรีโมทนะครับผมสายมันแค่22 มิลนะครับผมถ้าเป็นสตาร์ทรถเลยทันทีมันจะวิ่งที่สาย22 มิลแล้วมันจะไหม้หน้าครับก็ปลอดภัยก็คือว่ายกเลิกมันเสร็จตอนนี้ก็วิ่งที่สายที่เบ้ากุญแจไม่เกี่ยวกันนะครับตอนเส้นต่อไปครับในกรณีคุณอิมเกิดเข้าห้างเข้าอะไรออกมาหารถคอนซ่าไม่เจอนะครับในกรณีนี้คือการค้นหารถนะครับผมจะล็อกให้ดูก่อนเสร็จเข้าห้างถูกไหมครับเข้าห้างปุ๊บออกมาหารถไม่เจอปุ๊บกด4 ครั้งครับกด4 ครั้งนะครับมันจะเป็นการค้นหารถเห็นไหมครับพอเจอรถแล้วแต่เดินไม่ถึงรถถูกไหมครับคุณอิมกด1 ทีนึงครับให้มันเงียบกด1 ทีให้มันเงียบแค่นั้นเองแล้วพอเดินถึงรถปุ๊บค่อยกด2 กดล็อกครับเห็นไหมครับแล้วจะบอกว่ายางตัวนี้มันหนาขนาดนี้เลยนะครับที่เวลากดเนี่ยทำไมกดไม่ถึงเพราะปุ่มข้างล่างมันเล็กมากไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้การละอองน้ำระดับนึงเลยเขาจะซีนยางไว้หมดเลยครับเนอะเพื่อการละอองน้ำระดับนึงเพื่อไม่ให้โดนแบบว่าใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าผ้าเนี่ยมีน้ำฝนตกแรงหนักได้เลยขออย่างเดียวอย่าไปแช่น้ำแค่นั้นเองแล้วก็อย่าไปแขวนโดนน้ำตรงๆไม่เอาอันนี้เองแต่ถ้าเกิดในกระเป๋าอะไรให้มันถ่ายตัวไหนตัวกองน็อตนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วในตอนกลางคืนถ้าเกิดเราไม่เห็นนะครับผมว่าจอมันไอคอนล็อกหรือไม่ล็อกเปิดไฟ LED ครับกด4 ทีเดียวครับมันจะมีไฟ LED ขึ้นมาให้5 วิแล้วมันจะหายไปให้เราดูสถานะว่าตอนนี้เราล็อกหรือไม่ล็อกนะครับผมโอเคนะครับผ่านไปนะครับต่อไปเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาติดที่ร้านเมจิกไลท์เท่านั้นอยู่บอกนะครับผมในคลิปไม่มีบอกคุณอินเคยได้ยิน